เ
ได้เลย let's go สักว้าวมันจะเท่นะครับจับอะไรย่อยๆเลยยังต่อโอ้แม่มองอย่าปกเนี้ยเว้ยมาจะว่ายังมาเลยนะครับไปมาแล้วเดี๋ยวไปก่อนมาตัวไปโอนตังจ้าโอนตังโอนจ้าOkay, let's go.